สำหรับวิธีการติดตั้งหัวกรองน้ำซิมพัดรุ่นนี้ก็ง่ายมากนะครับสามารถเอาไปหมุนแทนหัวก๊อกเดิมได้เลยถ้าเกิดหัวก๊อกเดิมไม่มีเกลียวก็เขามีอะแดปเตอร์ให้นะครับมาพร้อมไส้กรองที่มีคุณภาพสามารถดื่มได้เลยไส้กรองที่อยู่ด้านในตรงนี้นะครับเขามีหัวเปลี่ยนให้ด้วยนะสามารถสั่งซื้อได้เลยในการติดตั้งนะครับปกติถ้าเป็นหัวแบบนี้หรือคล้ายแบบนี้ถ้าเราสามารถหมุนหัวซิงค์ออกแบบนี้ได้ก็จะเป็นรุ่นที่สามารถสวมใส่ได้เลยนะครับคล้ายๆกันขึ้นอยู่กับอุปกรณ์นะคุณก็ถอดตัวนี้ออกมานะครับปกติตัวนี้เอาไว้หมุนตอนสุดท้ายโดยเราจะหมุนตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับของผมตัวเนี้ยเป็นเกลียวนอกให้คุณเอาตัวเนี้ยครับมาสวมเข้าไปก่อนนะครับแล้วหมุนตัวนี้ตามเข้าไปนะครับเพื่อที่จะเอาตัวเนี้ยเป็นตัวล็อกอีกทีหนึ่งหมุนให้แน่นๆพอดีมือนะครับไม่ต้องแน่นมากเพราะว่าโอริงเป็นยางเนี่ยเขาอยู่ได้นะครับเสร็จแล้วก็เอาตัวเนี้ยมาสวมเข้าไปตัวนี้ก็จะมียางโอริงนะครับมีตัวกรองอยู่ข้างในด้วยคุณสามารถดูแกะดูได้ตัวนี้เป็นตะแกรงคล้ายๆมุ้งลวดเล็กๆนะครับก็เอาไว้แบบนี้แล้วก็หมุนตัวเนี้ยเข้าไปเขาจะแน่นของเขาเองนะครับโอเคนี่คือได้แล้วนะครับพร้อมใช้งานปรับเองตามชอบนะครับเสร็จแล้วลองทดสอบครับตัวนี้น้ำอันนี้คือกรองแล้วนะครับส่วนฝั่งนี้เป็นการใช้แบบฝักบัวแบบเมื่อสักครู่ใช้น้ำได้แบบนี้ล้างได้แบบเดิมนะครับยกขึ้นมาแบบนี้ก็ได้แล้วแต่ชอบเลยนี่คือล้างฝักบัวแล้วพอเราปรับตัวนี้ขึ้นมาปรับค่อนข้างง่ายนะครับตัวนี้จะนุ่มๆมือดีก็จะเป็นน้ำผ่านการกรองไส้กรองตัวนี้ครับออกมาผ่านช่องทางนี้สะอาดครับเป็นน้ำผ่านไส้กรองที่มีคุณภาพตามที่เขาระบุเอาไว้นะครับก็วิธีติดตั้งง่ายมากแค่นี้เองแต่ก่อนอื่นคุณต้องลองดูก่อนนะว่าก๊อกคุณเป็นแบบไหนแล้วก็ระยะห่างของการใช้งานเป็นแบบไหนถ้าเกิดสูงเนี่ยจะพอดีแต่ถ้าเกิดเตี้ยกว่านี้ผมว่าอาจจะไม่สะดวกก็ได้นะครับตัวนี้ก็ผ่านออกมาแบบนี้สามารถเอาภาชนะมารองน้ำที่กรองเสร็จแล้วไปใช้ได้เลยนะครับฝั่งทางนี้ถ้าเกิดจะล้างถ้วยล้างชามก็เป็นแบบนี้เหมือนเดิมครับก็โอเคค่อนข้างดูดีนะครับมาสั้นๆเพียงเท่านี้เอาวิธีการใช้งานหัวกรองน้ำของ Simplas มาให้ชมมีหลายยี่ห้อนะครับ Simplas ก็เป็นยี่ห้อที่ราคาถูกดีส่วนการจะปิดที่เดิมครับตัวนี้ต้องมีวาล์วอยู่นะสำหรับตัวนี้เป็นแค่การสลับทิศทางของน้ำเท่านั้นเองน้ำออกตรงไหนออกแบบไม่กรองหรือออกแบบกรองนะครับก็มาสั้นๆเพียงเท่านี้ถ้าเกิดใครที่กำลังมองหาไส้กรองที่ติดหัวก๊อกน้ำสะอาดก็ซิมพัทก็เป็นทางเลือกอีกอย่างหนึ่งที่ราคาไม่แพงนะครับมีทั้งราคาถูกราคาแพงในตลาดมีเพียบเลยตอนนี้ค้นหาได้นะครับผมเอาสินค้าดีๆที่เป็นทางเลือกมารีวิวให้ชมเผื่อจะเป็นสินค้าที่ทุกคนกำลังมองหานะครับถ้าเกิดใครมีคำถามคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยเดี๋ยวผมจะรีบทดสอบแล้วมาตอบให้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ